ขอดูหน้าเสือหมอบหน่อยเสือประจำชาติแห่งปีจะทำลายละโอ้ my god ซอเสือจระเข้ซอเสือจระเข้เป็นประตูละเออออกมาจากโห แอนกันเล่ แอนเกนไฟ โอ้ยุงทิปอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่าเป็นผู้ล่าได้ดีโอเคน้ำหน้าเก่งมากล่าเสือตัวใหญ่ได้ หน้าเสือน้ำนาสิน้ำนาเสือเสือปลาจระเข้ยังตื่นอยู่น้ำหน้าจัดการมันเลยตายแล้วเย่เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากนะโอเคให้มันได้แล้วให้มันได้เถอะเดี๋ยวน้าไปตรงนี้ก่อนตายแล้วน้ำนามันตายแล้วรู้ไหมเฮ้ยน้ำนามันตาวงกลมอ่ะตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันน่าจะรู้สึกว่าว้าวอะไรแบบนี้น่ารักอะตอนนั้นน่ารักมากตอนตาวงกลมหนูน่าจะถ่ายหน้ามันตรงวงกลมนะกัดหางตัวเองอีกเล่นหางพี่ว่าพอเถอะมันจะบ้าคลั่งน้องจะเป็นที่พอแล้วโอ้ยใจเลยนะพี่ว่ามันสนใจอันนั้นมากกว่าของหนูของน้ำนะอกหักว่ามันใกล้ตานั้นแล้วมันตาแหลมแล้วน้ำหน้าพี่ขอตาแบลแป๊บนึงนะคะนอกความฟินให้มันเลยโอเคไม่ดีกว่าน้องช่วงนี้มันจะเห็นตัวของเล่นหมดว้าไงนั่นไงโอ้ยน้ำให้มันสลบน้ำหน้าพี่ขอได้ไหมเมียวแล้วกระโดดเลยตอนนี้อยากจูบเลยนะงั้นไปเล่นกับน้ำหน้าเราก่อนพี่จะไปถ่ายคลิปนี้ให้นัตเติ้ลโดยเฉพาะมันไม่เคยสวยแบบนี้นี่นายายน้ำนามันจ้องเรามันคงอยากเดินแฟชั่นกับเราไม่ได้ลงถ่ายไปให้ต้นจะได้รู้ว่างว่ามันแบบว่านาเราเป็นยังไงยายไม่ได้ถ่ายลงโซเชียลงั้นไปถ่ายป่าบอกกับพี่ดาก่อนผักเน่าต้องคาบนะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะตอนฟ้าครึ้มน่ะไม่ค่อยจะบอกว่าสวยนะตอนฟ้าครึ้มอ่ะไม่สวยเลยนี่ฟ้าครึ้มนะเนี่ยดูจากชีวิตจริงๆฟ้าครึ้มมัว
นกับน้ำหน้ากัน ไปเล่นกัน พี่ไม่ถ่ายก็ได้มา ทำตาแบลให้หน่อยก็ได้